สวัสดีท่านวิทยากรทั้ง3ท่านนะฮะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้มาอยู่บนเวทีเสวนานี้นะครับอย่างที่ท่านวิทยากรบอกไปแล้วนะครับ Adapting together when digital is the only way forward นะฮะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าไม่อยู่ในยุคดิจิทัลไม่ได้แล้วนะฮะยังไงเราก็ต้องไปต่อในยุคดิจิทัลนะครับซึ่งสร้างผลกระทบแรงกระเพื่อมเนี่ยกับทุกวงการรวมถึงวงการประกันด้วยนะครับซึ่งไม่ได้มีแค่เรื่องของความเป็นดิจิทัล AI นะครับเมื่อสักครู่ได้คุยกับขออนุญาตเรียกพี่นุชนะฮะพี่นุชเองก็บอกว่าหนีไม่พ้นแล้วนะเรื่อง AI ไม่ได้แล้วนะครับยังไงก็เข้ามานะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับในยุคปัจจุบันนี้เรามีหลายเรื่องเลยนะครับเรื่องของ climate change เรื่องของ geopolitics เรื่องความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ดังนั้นวันนี้เวทีของเรานะครับเวทีแรกเนี่ยเราจะมาคุยกันถึงว่าเลี้ยวหลังแลหน้านะครับแล้วก็มองไปว่าอนาคตของธุรกิจประกันจะเป็นอย่างไรดังนั้นในช่วงแรกเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้พูดถึงภาพรวมของสถานการณ์ปัจจุบันของธุรกิจประกันภัยเริ่มจากทางคปภ.ก่อนนะครับไปที่ทางคุณมายุรินทร์นะครับในฐานะที่เป็นหน่วยงานในการกำกับดูแลแล้วก็ผลักดันอุตสาหกรรมประกันภัยเนี่ยนะครับอยากจะทราบว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับทางกปภ.เนี่ยดำเนินแนวทางอย่างไรบ้างในการที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนี้ให้แข็งแกร่งแล้วก็ยั่งยืนครับค่ะก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติวันนี้ทุกท่านนะคะแล้วก็รวมถึงวิทยากรผู้ทรงเกียรติของเราบนเวทีทั้งสองท่านด้วยขอบพระคุณมากๆนะคะที่วันนี้ได้มีโอกาสนะคะได้ร่วมพูดคุยกันบนเวทีนะคะก็อย่างที่บอกว่างานวันนี้นะคะจัดขึ้นที่จริงก็คือมาจากเรื่องของการที่เราจะต้องเข้าสู่ยุคดิจิทัลนี่แหละนะคะแล้วก็ทุกคนก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องนี้นะคะเราก็เหมือนลงเรือลำเดียวกันณปัจจุบันนะคะมันก็คงไม่ใช่แค่ทางฝั่งของอุตสาหกรรมประกันภัยนะคะก็คงทั้งโลกทั้งประเทศทุกภาคส่วนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ในสิ่งที่คปภ.นะคะในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลซึ่งก็อย่างเมื่อกี้ที่ได้ฟังนโยบายจากท่านเลขาธิการไปนะคะว่าเราคงไม่ใช่มุ่งเน้นเป็นผู้กำกับดูแลแต่เราต้องเป็น regulator partner นะคะให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้นะคะเราจะทำยังไงในสิ่งที่มันมีความท้าทายก้าวเข้ามาเยอะแยะนะคะเมื่อกี้เราคงจะไม่ลงลึกหลักๆดิจิทัลแล้วมันมาจากอะไรคะเรื่องของโครงสร้างประชากรเรื่องของซูเปอร์เอจที่จะต้องเกิดขึ้นซึ่งตรงกับโจทย์ของประกันภัยที่จะต้องไปต่อข้างหน้าด้วยนะคะในจะเรื่องของตัวหลายๆส่วนนะคะที่เราจะต้องเผชิญกันไปมันก็เหมือนอยู่บนเรือละคราวนี้เราจะบังคับเรือเราทางคปภ.เองอาจจะเรียกตัวเองว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสถาปนิกแล้วกันค่ะตอนนี้ค่ะเราจะต้องออกแบบนโยบายยังไงร่วมกับทางภาคอุตสาหกรรมแล้วก็เครือข่ายนะคะที่จะทำให้ก้าวข้ามความท้าทายนี้ไปได้ซึ่งมิติหลักๆของสิ่งที่เราต้องคุยก็คือ3มิติ3ส่วนก็คือในส่วนของตัวอุตสาหกรรมประกันภัยเองก็คือตัวธุรกิจประกันภัยนะคะในสภาวะแบบนี้ในสภาวะโลกปัจจุบันอย่างนี้นะคะไม่ใช่แค่ตัวเทคโนโลยีหรือดิจิทัลหรือ AI เราจะทำให้เราจะอยู่กันอย่างมั่นคงได้ยังไงเพราะอย่างที่บอกว่าอุตสาหกรรมประกันภัยเองนะคะอยู่ด้วยความไว้วางใจนะคะจากทุกภาคส่วนนะคะเราจะสามารถที่จะให้อุตสาหกรรมประกันภัยเนี่ยซัพพอร์ตนะคะประเทศสังคมในส่วนที่จะให้ไปช่วยบริหารความเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะฉะนั้นในส่วนนี้คปภ.เองก็คงจะต้องมาเน้นหนักในเรื่องของการยกระดับในเรื่องของการกำกับดูแลให้ก้าวทันนะคะความท้าทายต่างๆนะคะซึ่งที่จริงเราก็เริ่มจะสื่อสารไปละเราคุยกันเสมอนะคะกับทางฝั่งของธุรกิจประกันชีวิตกับวินาศภัยไม่ว่าจะเรื่องของการกำกับดูแลอย่างกรุ๊ป Y Supervision ที่เราจะต้องเร่งดูเพราะว่าตอนนี้คนจะเป็นเดี่ยวๆไม่ได้นะคะมันมีทั้งในประเทศต่างชาตินะคะที่ร่วมลงทุนหรืออะไรต่างๆที่จะขยายเข้ามานะคะในเรื่องของการทำให้ธุรกิจสามารถประเมินความเสี่ยงของตัวเองได้อย่างชัดเจนนะคะการดูแลในส่วนนี้คปภ.ก็จะต้องยืดหยุ่นในส่วนของกฎเกณฑ์สำหรับผู้ที่มีศักยภาพนะคะแล้วก็จะต้องเข้มงวดกับสิ่งที่อาจจะกระทบกับในหลายๆภาคส่วนนะคะนี่ก็จะเป็นในเรื่องของมุมมองของทางฝั่งของการกำกับดูแลอุตสาหกรรมประกันภัยนะคะนี่ก็พาร์ทที่1ส่วนพาร์ทที่2อย่างที่บอกว่าประกันภัยอะค่ะเป็นในเรื่องของการสร้างความไว้วางใจถ้าไม่เกิดความไว้วางใจนะคะตรงนี้มันเกิดไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงแต่ความไว้วางใจถ้าเขาจะรู้เขาต้องรู้และเข้าใจประกันภัยด้วยเช่นกันก็คือประชาชนและผู้ประกันภัยนะคะต้องเข้าใจแล้วก็รู้ในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเพราะเกิดเหตุธุรกิจประกันภัยก็ไม่ได้สามารถ
แม้จะมีประกันภัยก็ไม่ได้สามารถจะเยียวยาหรือดูแลได้ในทุกกรณี เพราะฉะนั้นแต่ตรงนี้มันต้องมีผ่านจากการทำความรู้และความเข้าใจที่ ครับ เพิ่มขึ้น ซึ่งการจะส่งต่อในโลกยุคปัจจุบันก็ต้องหนีไม่พ้นในเรื่องของการใช้เครื่องมือต่างๆนะคะในทุกเครือข่ายของประกันภัยไม่ว่าจะลงไปที่ตัวแทนในหน้าปัจจุบันนะคะที่มีอยู่ทั่วประเทศนะคะเกือบ 500,000 คนนะคะในส่วนของตัวแทนที่ก็จะต้องปรับตัวเช่นกันไม่ได้ ครับ เพียงเฉพาะตัวธุรกิจประกันภัยนะคะเขาถือเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายสำคัญของประกันภัยเช่นกันนะคะ ครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งสำคัญมากๆนะคะคือคงจะไม่ลงเจาะลึกเพราะเมื่อกี้ทางท่านเลขาธิการก็น่าจะลงดีเทลในบางส่วนในเบื้องต้นว่า ครับ สิ่งที่เราจะทำคืออะไรบ้างอีกส่วนสำคัญมิติสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของตัว regulator เอง ที่เราจะต้องปรับตัวนะคะที่เราต้องพัฒนาตัวเราเองให้ก้าวทันแล้วก็เหมือนกับถ้าเราจะไปออกแบบกฎระเบียบก็ต้องยืดหยุ่นก็ต้องให้ซัพพอร์ตกับทางฝั่งธุรกิจด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมุ่งไปสู่ตัว Insurance Digital Insurance Regulator ที่ ครับ สำคัญเพื่อที่จะให้เราเป็น Regulator Partner ของอุตสาหกรรมแล้วก็เครือข่ายได้นะคะ ครับ ซึ่งวันนี้ที่จริงเนี่ยในที่ประชุมวันนี้เนี่ยมันก็เป็นพาร์ทหนึ่งที่เราจะทำให้มีเกิดการ learning และเรียนรู้ร่วมกันในฝั่งของธุรกิจด้วย ในฝั่งของตัว InsurTech ต่างๆ ที่อยู่ในที่นี้แล้วก็ในฝั่งของภาครัฐเอกชนเครือข่ายที่ร่วมกันวันนี้งั้นเบื้องต้น ครับ อาจจะประมาณนี้ก่อน ขอบคุณนะครับ ะ ก็ฉายเห็นภาพว่ากปภไม่ได้แค่กำกับดูแล แต่อยากเป็นสถาปนิกที่ร่วมออกแบบ อาจจะเรียกว่าสถาปัตยกรรมใหม่ของธุรกิจทางด้านการประกันนะในยุคใหม่นะครับไปที่ทางด้านคุณนุสราจากสมาคมประกันชีวิตไทยกันบ้างนะครับแล้วพี่นุชครับอะไรคือปัจจัยสำคัญนะที่ผลักดันธุรกิจประกันชีวิต ตอนนี้รู้สึกว่าเติบโตมากอะไรเป็นปัจจัยสำคัญครับ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าปัจจัยสำคัญสำหรับปีนี้โดยเฉพาะเลยก็คือเรื่องของการตระหนักรู้เกี่ยวกับการประกันสุขภาพ ครับ ต้องยอมรับว่าหลังจากโควิดมาเนี่ยคนไทยเริ่มรู้เลยว่าค่ารักษาพยาบาลไม่ได้ถูก อือฮึ แล้วถ้าหากเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล ดังนั้นในวันนี้เนี่ยคนจำนวนมากที่เดินเข้ามาคุยกับเราจะถามหาประกันสุขภาพหรือโรคร้ายแรง ครับ เป็นเมน แต่ในความโชคดีที่ผู้บริโภคมีความสนใจ ก็มีความท้าทายเกิดขึ้นจากการที่ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ครับ นะคะซึ่งก็มีสถาบันที่เขาทำรีเสิร์ชแล้วก็พบว่า medical inflation ขึ้นปีหนึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ 15%แล้วก็ปีนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเติบโตอยู่ระดับประมาณ 14%ก็อาจจะมาจากหลายอย่างนะคะการรักษาพยาบาลที่มีเทคโนโลยีดีขึ้น ก็มีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่แพงขึ้น ครับ เพื่อให้คนมีอายุยืนยาวขึ้น รักษาได้ดีขึ้น หรือมาจากสิ่งที่หลายๆคนเริ่มพูดคำว่า fraud waste abuse หรืออาจจะมองในมุมมองความจำเป็นทางการแพทย์ว่ามีไม่มีเราจำเป็นต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพให้ได้ผลประโยชน์ในการรักษาที่ดีที่สุดได้อย่างไรนะคะภาคธุรกิจประกันชีวิตแล้วก็แปะมือกับทางวินาศภัยก็เริ่มที่จะพูดถึงแล้วเราจะร่วมกันทำให้มีการตระหนักรู้ถึงความจำเป็นทางการแพทย์อย่างไร ก็เลยมีโจทย์ที่ทำเรื่องของ co-payment ซึ่งต้องขอบคุณคปภ.ที่ยอมให้เรามีสินค้า ซึ่งมีเงื่อนไขในการต่อสัญญาที่เรียกว่า co-payment ครับ ปีแรกไม่มี co-payment แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเคลมไปได้ดีไม่ดีจำเป็นไม่จำเป็นในเรื่องไหน ซึ่งส่วนใหญ่เราไม่ได้ว่ากันเลยเรื่องโรคร้ายแรงอุบัติเหตุผ่าตัดใหญ่นะคะสิ่งเหล่านี้ทำให้ประชาชนตระหนักว่าถ้าเดือนมีนาคมที่ผ่านมาจะเริ่มมีการ implement ใช้สินค้าที่ขายใหม่จะเป็นมีเงื่อนไข co-payment ในปีต่อสัญญาเนี่ยอย่างนั้นรีบซื้อประกันกันก่อน ก็เทเข้ามาเยอะในควอเตอร์แรก แต่จริงๆแล้วเมษาก็ยังเติบโตค่อนข้างดี นี่ ครับ เป็นประเด็นการเติบโตที่ใหญ่สุดของปีนี้ค่อนข้างมากมาประมาณ 8 เดือนเนี่ยโดยรวมเบี้ยใหม่ก็เติบโตไปประมาณ 5% กว่าซึ่ง ครับ สูงกว่าที่คาดคิด ครับ แล้วก็โดยรวมเติบโตอยู่ประมาณ 4% กว่าก็มากกว่าที่สมาคมคาดการณ์นะคะแต่อีกประเด็นหนึ่งเราก็อดสังเกตไม่ได้ว่าดิจิทัล Channel ก็เติบโตค่อนข้างดี ครับ ถึงแม้ว่าฐานของดิจิทัลจะเล็กนิดหนึ่ง ในเรื่อง digitization เนี่ยภาคธุรกิจประกันชีวิตพูดถึงเรื่อง insurtech digitization มา 10 กว่าปีแล้วก็ progress มาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะมุมมองของสินค้าและการบริการ ก็ต้องขอบคุณคปภ.พี่ไพบูลย์ก็นั่งอยู่ตรงนี้เนาะ ครับ แล้วก็เราก็มี product ที่ allow touch point ที่เป็นดิจิทัลมากขึ้น ครับ เราทำงานร่วมกันและเข้าใจกันมากขึ้นว่าเวลามันเป็นดิจิทัลเป็นยังไง และสิ่งที่เราคาดหวังที่จะก้าวต่อไปก็คือการ adopt ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในการเป็น e-app e-policy e-receipt e-อะไรเพราะว่ามันเป็น solution อันหนึ่งที่จะช่วย control ลด cost แล้วก็ speed ได้เร็วขึ้น
นะคะก็เรียนว่าปัจจัยหลักๆคงเป็นเรื่องสุขภาพ ครับ เป็นเรื่อง digitization ซึ่ง younger generation ที่เป็น Gen Y Gen C หรือส่วนใหญ่เป็น Gen Y เนี่ยจะ adopt ได้เร็วขึ้น ครับ แล้วก็หวังว่ามันจะช่วยให้เราเติบโตได้แต่ทุ มี ก แต่ สิ่งที่ดี ครับ ก็มีความท้าทาย เมื่อเป็นดิจิทัลเนี่ยคนวิ่งเข้ามาหาเรา เราจะมีกระบวนการในการ underwrite วิเคราะห์ โดยเฉพาะเวลาเป็นเคสเล็กๆ ที่ effective and efficient ได้อย่างไรนะคะวันนี้ก็หวังว่า AI จะเป็นโจทย์อันหนึ่งที่ช่วยเราได้ในบางมุม ครับแล้วก็ปัจจุบันนี้มีกระแส longevity นะ ถูกต้อง ทุกคนคอนเซิร์นเรื่องไม่ได้แค่อยู่ยาว แต่ต้องอยู่อย่างมีคุณภาพที่ดีด้วย ใช่ ก็เขาใช้คำว่ามี health span ที่ยาว ครับ ใกล้เคียงกับ life span ของเรา เรา ครั จะ บ มี life span ที่ยาว แต่ว่านอนติดเตียงเป็นระ ไม่ ยะ ได้ ยาวเนี่ย ครับ ก็จะเป็นภาระให้คนอื่นนะคะ ซึ่งปัจจัยพวกเนี้ยธุรกิจประกันชีวิตยินดีเข้าไปซัพพอร์ต ครั วั บ นนี้ทั้งโรงพยาบาลและภาคธุรกิจประกันชีวิต ก็พยายามโปรโมทให้คนมีสุขภาพที่ดี เพื่อให้มี health span ครับ ที่ยาวใกล้เคียงกับ life span ครับ คือป่วยแป๊บๆแล้วไปเลย ไม่ใช่ป่วยติดเตียงนานๆแล้ว แล้วอ ค่ ยู่ อยไป คุณภาพชีวิตไม่ดี ใช่ ครับ นะคะซึ่งดิฉันเชื่อมั่นว่าองค์กรหลาย ๆ องค์กรอย่างจุฬาลงกรณ์แล้วก็หลาย ๆ มหาวิทยาลัยก็โปรโมทความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้ เพื่อจะทำให้คนไทยเนี่ยที่มีสุขภาพที่ดีก็จะเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สร้างประโยชน์ให้กับประเทศ ครับ แล้วก็สร้างการแข่งขันให้กับประเทศได้ ครับปกติเราจะได้ยินคำว่า financial literacy หรือว่า media literacy นะมาจากคณะนิเทศผมว่าต่อไปอาจจะต้องมี insurance literacy อ่ะคือต้องให้คนตระหนักรู้ว่าประกันแบบไหนเหมาะกับตัวเองทำไมเราต้องมีประกันผมว่าอันเนี้ยเดี๋ยวฝากเอาไว้นะครับเผื่อจะมีคำศัพท์ใหม่ใน insurance literacy นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับทางคุณนุสราเนี่ยแปะไปที่ประกันวินาศภัยละนะครับไปที่ทางสมาคมประกันวินาศภัยไทยบ้างดรสมพรครับ แปะจริง ๆ ด้วยนะปีที่ผ่านมานะครับอะไรที่ไม่คิดว่าจะเกิดก็เกิดนะฮะไม่เคยนึกว่าจะมีแผ่นดินไหวก็เกิดนะครับextreme weather อากาศเปลี่ยนแปลงสุดขั้วน้ำท่วมมาบ่อยมาที่ไม่เคยคิดจะมาเขาบอกว่า expect the unexpected อะไรที่ไม่คิดว่าจะมา เป็นไงฮะทางสมาคมประกันวินาศภัยไทย เตรียมรับมือเรื่องนี้ยังไงครับ ครับขอบคุณมากครับก็อย่างที่ท่านพูดนะครับว่าจริงๆโลกทุกวันนี้นะครับความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะครับเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นมาอย่างที่คาดไม่ถึงนะครับเช่นเดียวกันกับในโลกดิจิทัลนะครับหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะเผลอคิดไปว่าเราพัฒนาดิจิทัลเพื่อเทคโนโลยี ครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับจริงๆเราพัฒนาดิจิทัลเพื่อความเป็นอยู่ของชีวิตมนุษย์ที่มันดีขึ้นสะดวกขึ้นนะครับดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชันในทุกวันนี้ทำให้เรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการเงินเรื่องของสุขภาพเรื่องของภัยพิบัตินะครับมาบรรจบหลอมรวมกันเป็นเส้นทางอย่างเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่ครับดิจิทัลหรือเทคโนโลยีนั้นไม่ใช่เป็นทางเลือกของธุรกิจอีกต่อไป แต่เป็นทางรอดของธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจประกันภัยนะครับและก็ดิจิทัลนั้นไม่ใช่เป็นโอกาสแห่งการได้เปรียบในการแข่งขันนี้ต่อไป ครับ แต่มันเป็น minimum requirement ที่ทุกๆหน่วยงานทุกๆองค์กรไม่ใช่เฉพาะในธุรกิจของการประกันภัย แต่หมายรวมถึงทุกภาคส่วนนะครับก็ต้องใช้ดิจิทัลนั้นนะครับเป็นทางรอดของทุกๆธุรกิจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในธุรกิจประกันวินาศภัยนะครับเมื่อกี้พี่นุชของเรามีสารพัด E ใช่ไหม เราฝั่งประกันวินาศภัยนะครับเนื่องจากท่านเป็นสุภาพสตรี เราก็เป็นสุภาพบุรุษเราก็เป็นสารพัด I แล้วกันนะครับ เรามี I policy นะครับ I claim ฮะ นะครับแล้วก็มีหลากหลายเรื่องที่จะทำให้ประสบการณ์ของผู้บริโภคนั้นนะครับได้รับประสบการณ์ที่ดีและน่าประทับใจในเรื่องของการให้บริการของธุรกิจในอดีตเราไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ ครับ แต่ในปัจจุบันนี้ด้วยเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับทำให้ธุรกิจประกันภัยนั้นสามารถจะเข้าหาผู้บริโภคกลุ่มหลักๆ กลุ่มใหญ่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เรียกว่า underserved ในด้านของการประกันภัยนะครับโดยธุรกิจประกันภัยดั้งเดิมนั้นเนี่ยนะครับเราใช้ระบบตัวแทนในหน้าในการเข้าหาประชาชน ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่ตัวแทนในหน้าก็จะเข้าหาประชาชนในกลุ่มที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจที่สูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกลุ่ม underserved อยู่จำนวนหนึ่ง ครับ ที่ไม่ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงนะครับมันก็เลยจะทำให้เกิดเรียกว่า inclusive insurance ขึ้นมา ที่จะทำให้คนทุกกลุ่มทุกภาคส่วนนั้น สามารถจะเข้าสู่ระบบประกันภัยได้ สามารถจะใช้ระบบประกันภัยเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยง ไม่ว่าในระดับของปัจเจกบุคคล ครับ ในระดับครอบครัว ระดับสังคมหรือแม้กระทั่งระดับประเทศชาติได้
นะครับนอกจากบริหารความเสี่ยงแล้วยังใช้ระบบประกันภัยนั้นเป็นเครื่องมือในการบริหารงบประมาณ ครับ ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวของครอบครัวหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างทั่วถึงและทุกกลุ่มได้ก็เพราะเทคโนโลยี ครับ นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีชื่นชมอย่างยิ่งที่ว่าภาครัฐเองโดยเฉพาะหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการกำกับดูแลนั้นตระหนักถึงในเรื่องนี้ ส่วนตัวผมเชื่อว่าการใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาธุรกิจของเรานั้นเนยนะครับมันไม่ใช่สามารถจะทำเฉพาะในมิติของปัจเจกบริษัท ครับ นะครับมันต้องเป็นความร่วมมือกันระหว่างทั้งภาครัฐภาคเอกชน และหมายรวมไปถึงผู้บริโภคด้วยนะครับยุคโควิดที่ผ่านมาทำให้ประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยและผมเชื่อว่าของโลกนี้ครับหันมาใช้ระบบเทคโนโลยีกันอย่างกว้างขวาง ครับ และกลายเป็นเรียกว่าชีวิตประจำวันใหม่ของทุกๆคนนะครับการเข้าถึงเทคโนโลยีนั้นก็เป็นการสร้างโอกาสให้กับธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประกันวินาศภัยหรือธุรกิจประกันชีวิต ที่สามารถที่จะส่งมอบหรือนำเสนอผลิตภัณฑ์ด้านการประกันภัย ให้ถึงมือกับผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็วนะครับในอดีตเรามีเหตุการณ์ที่เรียกว่าปากต่อปากนะครับต้องเจอหน้ากันต้องเจอเฉพาะกลุ่ม แต่ทุกวันนี้มันเป็นดิจิทัลปากต่อปาก ซึ่งทำให้เราสามารถจะเข้าถึงกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ได้ ครับ เพราะฉะนั้นดิจิทัลกลายเป็นทางรอดนะครับของธุรกิจ และก็ไม่ได้เป็นทางเลือกอีกต่อไปครับ ครับขอบพระคุณมากครับคุณสมพรก็ได้ฉายภาพไปเห็นแล้วนะครับว่าดิจิทัลสำคัญอย่างไร ทีนี้อยากจะขอถามทั้งสองท่านต่อเลยนะทั้งดรสมพรแล้วก็พี่นุชนะครับว่าการเข้ามาของเทคโนโลยีเราอาจจะพูดกันถึงเรื่อง AI ค่อนข้างมากแต่จริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าต่อจาก AI มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะเทคโนโลยีเนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศนะฮะเมื่อสักครู่นี้อย่างที่ทางดรสมพรบอกนะว่าไม่ได้มีแค่2คน3ส่วนมันจริงๆแล้วมันเป็นระบบนิเวศทั้งหมดผมขอถามว่าการเข้ามาของเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยนะครับเข้ามาเปลี่ยนแปลงสร้างแรงกระเพื่อมให้กับระบบนิเวศของการประกันภัยเนี่ยระยะสั้นระยะยาวอย่างไรบ้าง แล้วก็มีมิติไหนที่ทั้งสองเห็นว่าต้องโฟกัสเป็นพิเศษครับเป็น Lady First ก็ได้ครับ ขอบคุณนะคะค่ะจริงๆแล้ว Impact ค่อนข้างมากเราพูดถึง AI มาระยะหนึ่งนะคะแล้วก็ ครับ สิ่งสำคัญหลายองค์กรก็เริ่มด้วยการให้คนของเขาเริ่มเรียนรู้เข้าใจ เพราะว่าทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่คน ถ้าเราเอา System Lead คือจ่ายตังค์ซื้อระบบเนี่ย ฮะ แต่คนไปไม่ได้เนี่ยไม่มีทาง เพราะส่วนใหญ่คำตอบมันจะวนกลับมาเรื่องของการไม่มี Data ครับ แต่ถ้าคนเข้าไปเขาเริ่มมี use case แนวคิด ถึงเวลาที่เทคโนโลยีมัน mature เพียงพอแล้วก็ ครับ affordable เขาจะก้าวกระโดดเข้าไปจับมันได้เร็วที่สุด ทีนี้คนทุกคนย่อมกลัวการเปลี่ยนแปลง ธรรมชาติมนุษย์ไม่มีใครชอบการเปลี่ยนแปลง เวลาที่ผู้นำองค์กรพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลง และยุคปัจจุบันเป็นยุคที่การเปลี่ยนแปลงมันเป็น exponential ทุกคนจะกลัว หนาวครับ ทุกคนกลัว ครับ ว่าเราตกงานไหม ลักษณะการทำงานของเราจะเป็นอย่างไร เราปรับตัวได้ไหม เราเรียนรู้ได้อย่างไรคำถามพวกนี้จะอยู่ในใจทุกคน ครับ แน่นอนผลกระทบมันก็จะทำให้คนเนี่ยอาจจะมีมอรัลที่ลดลงด้วยความกลัวทำอย่างไรที่ผู้นำจะทำให้คนเข้าใจว่าธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงมันกำลังไปเร็วแบบ exponential ครับ มันไม่ได้ไป linear 2 ปีที่แล้วเราพูดถึง AI มันอาจจะยัง linear อยู่ เพราะว่า maturity ของเทคโนโลยีกับ price หรือ affordability ของมันกับความคุ้มทุนเนี่ย ฮะ มันยังดีไม่พอ แต่ทุกคนคงสังเกตได้ว่าภายในแค่ 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ไปเร็วมาก maturity ability to learn หรือความสามารถในการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองของ AI เนี่ยไปแบบก้าวกระโดดคำถามที่เคยตอบเมื่อเดือนหนึ่งมาแล้ว กับอีกคำถามเดียวกันที่ตอบใน1 เดือนต่อมามันเปลี่ยนไปค่อนข้างเร็วนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันเจอก็คือว่าเราให้คนของเรามีความเข้าใจก่อน แล้วก็อย่ากลัวมัน การเป็นผู้นำเนี่ยก็ต้องมี empathy ครับ empathy จะเกิดขึ้นได้จากความเข้าใจ แต่เป็นไปไม่ได้ที่ผู้นำเข้าใจแล้วก็ใจดีบอกอยู่เหมือนเดิมแล้วกัน การเป็นผู้นำก็ต้อง push and pull push and pull ครับ เมื่อ push and pull ได้แล้วก็แสดงให้ลูกน้องเห็นว่าเรามี empathy เนี่ยข้อแรกคือเขาจะเรียนรู้ ครับ เขาเรียนมาก่อนเมื่อเทคโนโลยี become more mature หมายความว่า price affordability ราคาของมันประสิทธิภาพของมันเริ่มดีขึ้น ให้เขากระโดดเข้าไปจับ แต่ความท้าทายมันจะอยู่ที่เรามีลูกน้องเยอะแยะ แล้วก็มีคนที่มี high level thinking มี experience มี exposure ดีกว่า เขามี imagination ดีกว่า ครับ แล้วคนอีกระดับหนึ่งที่ทำงานอยู่ด้านหลังบ้านของเรามากมาย เขามีความเข้าใจหรือ imagination ที่น้อยกว่า ทำอย่างไรให้คนของเราในทุกระดับ
เติบโต adopt ไปกับเราได้พร้อมๆกัน ครับ นะคะเพราะฉะนั้นหัวหน้าก็จะต้องมีความเข้าใจแล้วก็ใจเย็นในช่วงต้น ครับ แต่ก็ต้อง push and pull ทีนี้สิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยน landscape อย่างไร ครับ ง่ายที่สุดในวันนี้อ่ะมันเปลี่ยน landscape ในแง่ AI เรา leverage AI ช่วยบาง task ของเราได้ทันที หลายคนเรียนรู้อยู่แล้ววันนี้อีเมลเข้ามากดคลิก มันถามว่าจะให้ทำอะไรตอบไหมมันช่วยตอบเราไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมหรือคุณจะใช้วิธีมันเป็นเขียนมาคุณก็สแกนช่วยตอบคลิกส่ง อ่านตรวจคลิกส่ง ครับ อันนี้เป็นเบสิกมากที่ทุกองค์กรทำได้ทันทีใน landscape internally อาจจะไม่ไปยุ่งกับคอปพอตามมาด้วยการที่เปลี่ยน behavior ของคนกับ set expectation ของคนว่า ครับ พี่สมพรพูดถึงคนขายที่เดิมวินาศภัยอาจจะเป็น broker เป็น digitization product ที่ง่าย product ที่ผู้บริโภคมีความเข้าใจคุ้นเคย ครับ การ adopt digitization หรือการซื้อออนไลน์ก็ง่ายตาม product ที่มีความซับซ้อนและมีเงื่อนไขเยอะนะคะในอดีตเราจะพูดว่าเราต้องมีตัวแทนที่ไปอธิบายเยอะนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องการ mis-selling ให้ได้ยอดเข้ามาแล้วทุกคนว่าเราถามว่าแล้วธุรกิจของเราซึ่ง based on trust เครดิต มันจะอยู่ได้อย่างไร ครับ นะคะแล้วก็โดยเฉพาะยุคดิจิทัลเนี่ยหนึ่งเสียงที่ว่า โอ้ใช่ สามารถกระจายเป็นหลายล้านเสียง ใช่ ที่ แล้ว จะ ครับ ว่ารุมเราหนึ่งเสียงที่ชมอาจจะต่อไปได้อีกแค่10,000เสียงไม่ใช่ ครับ หลายล้านเสียงนั้นธุรกิจประกันชีวิตก็จะระมัดระวังในเรื่องของการไม่อยาก mis-selling ครับ ถึงได้มีการบอกว่าตัวแทนจะต้องชี้แจงอะไรบ้าง พยายามทำเงื่อนไขชัดเจน พยายามมี welcome call เพื่อที่จะตรวจเช็คดูว่าลูกค้าเข้าใจไหม ครับ นั่นในอดีตเราจะมองว่าตัวแทนมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด แล้วก็ฝั่งประกันชีวิตจะ adopt digital ได้ช้ากว่าวินาศภัย เพราะความซับซ้อนและเงื่อนไขในสินค้า เช่นประกันสุขภาพ cover 10 ล้าน 50 ล้าน จริง ๆ แล้ว cover อะไร อันไหนจ่ายเท่าไหร่ ครับ แล้วจะจ่ายทุกอย่าง 10 ล้าน โรค จริง อะไร เหรอ ยังไงบ้าง มันใช่หรือเปล่า ครับ มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นในเงื่อนไขในรายละเอียด ครับ นะคะก็อาศัยคนชี้แจง แต่วันนี้พอมันมี AI สามารถตอบบางอย่างได้ดีกว่า ครับ นะคะเพราะฉะนั้น landscape ของเดิมที่เป็นเอเจนต์เนี่ยเอเจนต์จะต้อง quickly adopt จะต้อง adopt AI เข้าไปช่วยตัวเอง ครับ เช่น สินค้าเยอะแยะเงื่อนไขมากมายเอเจนต์จะจำได้หมดไหม โอกาสที่เอเจนต์จะขาย หรือที่ปรึกษาประกันชีวิตที่ปรึกษาการเงินขายและจำไม่ได้หมด ฮะ มีมากมาย บริษัทเอา AI เข้าไปช่วยเขาเป็น tool ให้เขา adopt นะคะอย่าว่าแต่ TikTok ซึ่งเบสิกไปแล้วว่า ครั เขา บ จะต้องใช้ TikTok ในการ communicate ในเชิงการตลาดเนี่ยเขาสามารถ AI ไปช่วยในการทำ presentation บางอย่าง ที่บริษัทต้องการ control คุณภาพเงื่อนไข ครับ ให้เป๊ะตามนี้ แล้วก็เป็นเหมือนคนพูดหรือคนพูดคุยกันลักษณะถามตอบแบบที่ปรึกษาประกันชีวิตหรือตัวแทนประกันชีวิตคุยกับลูกค้าในวันนี้ landscape เริ่มเปลี่ยน สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือเร็วแค่ไหนรู้ว่าเร็วกว่าเดิม สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือแล้วมันจะ replace คนได้หรือไม่ อ๋อนั่นน่ะสิจะ ความ ถาม เชื่ ว่า อ จะถามว่าเอ๊ะแบบนี้แล้วตัวแทนประกันที่ยังเป็นคนเนี่ยยัง ดิ ต้ ฉั อน งอยู่ เชื่อ ไห อ ม ย่าง ฮะ นี้ค่ะ ตัวแทนประกันเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่แค่ขาย ครับ เขาทำหน้าที่บริการ อืม จริงอยู่บริการวันนี้เนี่ยลูกค้าเข้ามา direct กับบริษัท แล้วก็มาผ่านดิจิทัลหลายอัน แต่อย่าลืมว่าประเทศไทยวันนี้ insurance policy by population เนี่ยเท่ากับประมาณ 40% นั่นหมายความ ครั ว่า บ มีคนกว่าครึ่งของประเทศเนี่ยที่ไม่มีประกัน เรามีคนจำนวนมากที่ไม่ได้ digitization กับเรา ซึ่งคนเหล่านี้คือกลุ่มคนที่รายได้อาจจะน้อยหน่อย และมี need เรื่องประกันชีวิตมากยิ่งกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง ใช่ ที่เขาอาจจะ more ครับ digital oriented มันดิฉันยังมีความเชื่อว่าตัวแทนยังมีโอกาส เพียงแต่ตัวแทนต้อง adopt ความสามารถของตัวเอง ปรับความสามารถของตัวเองใหม่ เอาดิจิทัลมาช่วย คนที่ดิจิทัลเราก็ดิจิทัล คนที่ไม่ดิจิทัลเราก็ไปแบบไฮบริด ครับ หรือบางคนอาจจะต้อง face to face ประกันชีวิต is not bought it is sold it's not bought เพราะฉะนั้นยังต้องมีคนนำเสนอ แน่นอนวันหนึ่งบริษัทประกันชีวิตก็อาจจะใช้ generative AI ครับ มาเป็นตัววันนี้ก็เป็นแชทบอทอยู่แล้ว แล้ว ค ก็ รับ จะ improve ไปเรื่อยๆ หรืออาจจะใช้ตัวแทนที่เป็น AI มาขายอยู่ในช่องทางออนไลน์ แต่อย่างที่ดิฉันเรียนเรามีคน underserve มากมาย คนกลุ่มนั้นเนี่ยเรายังอยากให้คนเข้าไปหาเขานะ ครั คะ บ เพราะฉะนั้นดิฉันเชื่อว่าตัวแทนยังมีคุณค่าเสมอถ้าเขาปรับตัวและเรียนรู้ ครับ แล้วเอา AI เป็น tool ช่วยเขาจะทำงานได้เร็วขึ้น เขาจะทำงานได้ more effective ครับ บริษัทจะ control เนื้อหาสาระที่เขานำเสนอได้ดีขึ้น
นะคะแล้วก็ digitization กับdigital media social media ต่างๆ ก็ช่วยเขาในการกระจายมันไปสู่คนจำนวนมากที่ adopt พวกนี้จริงๆเราจะบอกไม่ได้หรอกว่าคนในต่างจังหวัดก็ไม่ดู TikTok เขาก็ดู TikTok เขาก็ดู Instagram เขาก็ดู YouTube channel พวกนั้นช่วยเขาได้ ครับ เพียงแต่การกระตุ้นให้เกิดการที่จะบอกว่าโอเคเราเห็นความจำเป็นจริงๆนะเราจะซื้ออาจจะอาศัยคนที่รู้จักคนที่ไว้วางใจ ครับ หลายคนพูดว่าบริษัทประกันต้องสร้าง trust และแน่นอน governance trust ก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่หลายๆคนก็ทราบว่าผู้ซื้อที่รู้จักตัวแทนประกันชีวิตหรือที่ปรึกษาประกันชีวิตเขาเริ่ม trust จากคนขายก่อน ครับ นะคะอีกอันหนึ่งที่สำคัญกับ landscape เราคือ data analytics มาระยะหนึ่งแล้ว AI ช่วย data analytics เราได้ดีขึ้น และเร็วขึ้นนะคะเมื่อเรา detect เจอบางอย่างแล้วเราใช้ data analytics ไปทำเราสามารถเอา AI มาเรียน แล้วมันจะเรียนแล้วเราก็จะ test มันว่า accuracy ของการเรียนกับ detect fraud detect เรื่องผิดปกติเนี่ยมัน accurate แค่ไหน แล้วเรา test ไปเรื่อยๆเราจะพบว่า accuracy ดีขึ้น แต่มันมากับความท้าทาย ครับ เพราะว่าความท้าทายก็คือแล้วเราเชื่อมันจริงหรือเปล่า แล้ววันนี้ที่มันบอกว่า accuracy หรือ confidence level ของมัน 99% เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจริงหรือเป จริ ล่าง ไหม นั่นการใช้ ครับ AI เนี่ยมันก็จะมากับ responsible use of AI หรือ AI governance ที่ต้องมีความสามารถในการ judge ว่าสิ่งที่เขาตอบ ครับ มามันถูกหรือผิดอย่างไรนะคะดิฉันเชื่อว่า AI มาช่วยในการ detect พวกนี้แล้วก็ตัวมันเอง stand alone มันเป็นแค่ตัวช่วยในจุดหนึ่งใน workflow ของ ครับ เรานะคะเราต้อง build มันเข้าไปอยู่ใน automate flow ของเรา ซึ่ ค ง รับ ธุรกิจประกันชีวิตมันก็จะมีกระบวนการ underwrite ใช่ไหมพอเรามี AI ช่วยเรา plug AI เข้าไปมันก็ต้อง build เข้าไปใน flow ตัวเนี้ยก็จะเป็น challenge ที่ธุรกิจยังต้องผลักดันต่อนะคะดิฉันเชื่อว่ามันเป็นตัวช่วยแล้วเราสามารถ leverage สามารถลด cost สามารถ better detect ครับ สามารถบริหารความเสี่ยงได้ดีขึ้นนะคะและอย่างพี่สมพรพูดถูกการบริหารความเสี่ยงพวกนี้เราต้องแปะมือไปด้วยกัน ครับ ไม่ว่าจะเป็น regulator นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเราเอา co-payment มาใส่เพื่อที่จะกระตุ้นการรับรู้ของผู้บริโภคว่าเวลาที่คุณหมอบอกว่าให้เราไปนอนโรงพยาบาลมีประกันไหมคะ ค มี รับ ประกันไหมคะคำถามแรก ครับ มีประกันเหรออย่างนั้นนอนโรงพยาบาล ฮะ มีไข้คำถามคือเราจำเป็นต้องนอนไหมคะ ถ้าเราไม่นอนอาการใดคืออาการที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็รีบวิ่งกลับมาโรงพยาบาล เพราะว่าดิฉันสังเกตเห็นในเมืองนอกไม่ได้ออฟเฟอร์การนอนโรงพยาบาลมากขนาดนี้เท่า ครับ กับบ้านเรา ถ้าเราบริหารการใช้การรักษาพยาบาลหรือ medical ต่างๆ ให้ efficient เคลมเราจะ manage ให้อยู่ ครับ เพื่อให้ราคาเบี้ยประกันสุขภาพโรคร้ายแรง ไม่เติบโตเร็วเกินไป ดิฉันเชื่อว่า AI ช่วยได้ ครับ มันช่วยอยู่แล้วในวันนี้เวลาที่เรามีเคลมเข้ามาเนี่ยเราทดลองเอา AI ไปเรียน คือสมัยก่อนจะบอกว่าแต่ละโรงพยาบาลมีฟอร์แมตไม่เหมือนกัน พยาบาลเหนื่อยมากจะต้องมาดูแล้วก็แมทช์วันนี้ AI มันเรียนแล้วมันแมทช์ว่าโรงพยาบาลที่ 1เขาใช้ฟอร์แมตนี้โรงพยาบาล2 ค ฟ รั อบ ร์แมตนี้มัน ช่วยได้ ตรงไห เย น อะมาก อะไร เลยนะครับ แล้วก็สามารถแบ่งเบาแรงงาน ทุกธุรกิจเหมือนกันหมด คือถูก challenge ด้วย margin ที่ลดลง ประกันชีวิตก็ไม่ต่างกับทุกธุรกิจ ครับ เราเจอค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้น เรามีคอสที่เราต้อง adopt digital regulatory หลายอย่างที่ดีๆ ที่ bring in มาให้เรา enforce ล้วนแล้วแต่มีคอสเพิ่มขึ้น ครับ แล้วเราจะ manage cost ของเราให้ไม่ขึ้นเร็วอย่างนั้นได้อย่างไร AI ก็คือตัวช่วย ครับเข้ามาช่วย ที่จะ ได้ ช่วยทำให้ได้ถ้าเรา adopt มันเป็น แต่สิ่งที่วันนี้น่ากลัวที่สุดก็คือลูกน้องเรากลัวตกงาน ครับ จริงไหมคะ ทุกคนกลัวตกงาน ดิฉันพูดอย่างนี้เลยค่ะ เราต้อง adopt แม้กระทั่ง CEO ก็ต้อง adopt มิฉะนั้น CEO ก็อาจจะตกงาน เพราะหลายๆคำถามที่ CEO ป้อนเข้าไปถาม AI ที่เป็น private ของเราเนี่ยมันมีคำตอบที่ทำให้เราน่ากลัวยิ่ง ว่ามันคิดเก่ง ครับ คือเรานั่งเขียน strategy เรานั่งถามคำถามเรานั่งพูดคำตอบบางอย่าง เราคีย์ถามอ๋อมันตอบได้ดีแฮะแล้ว value เราอยู่ตรงไหน แล้วจะมีเราทำไม value เราอยู่ตร ครั ง บ ไหน เราเลยต้องยกตัวอย่างว่าตัวเรายังต้องรีบ adopt แล้วก็รีบเรียนรู้ แล้วสิ่งที่เรียนรู้ที่พูดว่าวันนี้ก็ใช้อยู่ดิฉันจะตั้งคำถามว่าใช้อะไร ใช้อันเนี้ยเหมือนกับเมื่อเดือนที่แล้วหรือเปล่า ครับ 1 เดือนผ่านมามันเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเร็วมาก ใช่ ครับ แต่อย่างที่เรียนนะคะแล้วเมื่อเรารู้ว่าลูกน้องเรากลัว เราจะทำยังไงให้เขากล้าก้าวออกนอกคอมฟอร์ z โซนโดยไม่กลัว ครับ เพราะฉะนั้น KPI ไม่ได้แรงในเรื่องพวกนี้ แต่เป็นการ convince เป็นการ show and share เป็นการยกตัวอย่างของคนที่เขาประสบความสำเร็จ
เป็นการแบ่งปันความรู้กันในองค์กร ครับ และก็หลังจากองค์กรได้ความรู้องค์กรก็ยินดีอยากมาคุยกับคอปพ ก็มา เพราะว่า แชร์กัน ในหลาย ครับ กระบวนการหรือ landscape ที่เราทำกันอยู่มันอดไม่ได้ที่ในที่สุดมันจะไปแตะเรื่อง product เรื่องการบริการ เรื่องเงื่อนไขของสินค้า ครับ เรื่องวิธีที่จะส่ง policy ไปถึงลูกค้า วิธีที่จะทำ welcome call speed ของเรื่องพวกนี้จะเร็วขึ้นได้ไหม เมื่อก่อนเรามี QC ของ telesales ครับ ใช่ไหมคะซึ่งต้องทันทีพี่ไพบูลย์ก็คงทราบดีเนาะพูดปั๊บเขาพูดค่ะนี่มัน yes หรือ no อะไรอย่างเงี้ยมันเร็วถามว่า welcome call ที่เดี๋ยวนี้อาจจะ delay กว่าจะรับกรมธรรม์กว่าจะไม่จำเป็นต้อง delay อ่าฮะ เพราะทุกอย่างมัน speed มันไปเร็วจาก ครับ ตัวช่วยเรื่อง ดังนั้น AI digitalization ก็ กับ เข้า AI มาช่วยได้เยอะมาก แล้วก็ ใช่ แต่ว่าที่สำคัญคือต้องใช้ให้เป็นนะอันนี้จากทางฝั่งของคุณนุสรานะครับ ไปที่ทางฝั่งของดรสมพรบ้างนะฮะว่าในมุมของวินาศภัยนะฮะAI เข้ามาช่วยยังไงได้บ้างครับ แล้วก็จะสร้างผลกระทบมากน้อยแค่ไหนครับ อะไรที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษใช่เลยครับ เหนื่อยใจนะพูดหลังจากพี่นุชเนี่ยแกเก็บหมด เก็บหมดทุกลูกเลย นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ AI หรือเทคโนโลยีที่เข้ามานั้นนะครับทำให้พวกเราทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยตระหนักอย่างแท้จริงว่า future is here in the past future is there ตอนนี้เนี่ยอนาคตอยู่ข้างหน้าเรา ครับ นะครับมันอยู่ที่เรารู้จักที่จะหยิบฉวยมันได้หรือเปล่านะครับ AI นั้นมา transform ทุก value chain ของระบบประกันภัย เริ่มต้นตั้งแต่การแสวงหาลูกค้าศัพท์ทางเทคโนโลยีทุกวันนี้บอกว่าหา lead นะครับเขาหา lead ได้ดีมากได้เก่งมากนะครับแล้วก็การที่จะได้มาซึ่งลูกค้านะครับระบบเหล่านี้นะครับ AI สามารถที่จะผมเน้นนะครับมาช่วยเราไม่ได้มาแทนเรานะครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าพนักงานของธุรกิจประกันภัยหรือประกันชีวิต หรือแม้กระทั่งของตัวแทนและนายหน้า ทุกวันนี้รู้จักที่จะใช้ AI ในการที่ให้เขาทำงานได้ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น ครับ สร้างความประทับใจให้ลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นนะครับและเขาสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ตอนต้นว่า AI หรือเทคโนโลยีนั้นมาเปลี่ยนทุก value chain ของระบบประกันภัยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่การแสวงหาลูกค้า การออกผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้า ครับ ในอดีตนะครับสิ่งที่ธุรกิจประกันภัยหรือรวมถึงประกันชีวิตทำได้ก็คือว่าเรามีกรมธรรม์มาหนึ่งกรมธรรม์นะครับเรียกว่า one fit all หนึ่งกรมธรรม์ใช้สำหรับคนเกือบจะทุกๆคน ทุกวันนี้เทคโนโลยีทำให้เราสามารถจะออกกรมธรรม์นะครับดีไซน์เป็น individual policy ครับเป็น tailor made personalization ครับ นะครับเป็น personalization ครับ ให้แต่ละปัจเจกบุคคลได้ ครับ นะครับ policy ที่ออกไปนั้นนอกจากจะ tailor made ให้กับปัจเจกบุคคลได้นั้น ยังสามารถจะทำให้แต่ละปัจเจกบุคคลนั้นนะครับออกแบบกรมธรรม์ประกันภัยของตัวเองได้ ครับ นะครับและแม้กระทั่งว่ามีกรมธรรม์อยู่ในมือแล้ว อยากจะปรับเปลี่ยนความคุ้มครอง ปรับเปลี่ยนเงื่อนไข หรือแม้กระทั่งปรับเปลี่ยนแบบของการประกันภัย ครับ นะครับหรือ pause ไว้ชั่วคราวนะครับหรือในบางครั้งที่เข้าใจว่ามีความเสี่ยงสูงมากขึ้น อาจจะไปปรับเพิ่มความคุ้มครอง สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในอนาคตอันใกล้นี้ หรือแม้กระทั่งว่าอาจจะเกิดขึ้นแล้วในหลากหลายบริษัทประกันภัยนะครับนอกจากในเรื่องของการที่จะมีการออกแบบกรมธรรม์ได้การคำนวณความเสี่ยง ในอดีตนั้นเราต้องใช้เทคโนโลยีนะครับที่มาจาก actuarial เป็นจำนวนมากหลายๆครั้งหลายๆคราวที่เรามีความเสี่ยงลักษณะบางอย่าง มันใช้เวลาในการคำนวณหรือที่จะหาเรียกว่าทั้งในเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็มูลค่า หรือเบี้ยประกันภัยที่เหมาะสมนั้นเป็นอย่างไร แต่ในปัจจุบันนี้นะครับแค่พลิกฝ่ามือเดียว ครับ ก็สามารถที่จะคำนวณเบี้ยประกันภัยของแต่ละกลุ่มแต่ละปัจเจกบุคคลได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ actuarial ตกงานนะครับแต่ทำให้ actuarial นั้นสามารถจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเราสามารถจะดีไซน์หรือออกแบบเรียกว่า customer experience ของพวกเรานะครับให้เขาเกิดความประทับใจ เกิดความมั่นใจในธุรกิจของเราได้อย่าง ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำได้เลยนะครับในเรื่องของระบบการจัดการสินใหม่นะครับเราสามารถที่จะมีการจัดการสินใหม่ได้หลากหลายมิติ โดยใช้ AI มาเข้ามาช่วยเราดำเนินงาน ทุกวันนี้นะครับเวลาเราตรวจสอบสภาพความเสียหายของสมมติเราไปมีการประกันภัยรถยนต์นะครับ
เราสามารถจะใช้วิดีโอเดินถ่ายรูปรอบรถได้ ครับ AI จะแปลมาให้เลยว่ามันมีความเสียหายที่ประตูหน้าซ้ายมากน้อยแค่ไหน ประตูหน้าขวามากน้อยแค่ไหน มีรอยขีดข่วนอยู่ที่ไหนอย่างไร ครับ นะครับและเราสามารถจะให้เขาประเมินราคาค่าซ่อมให้เราได้ด้วย ครับ นะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นวิวัฒนาการของเทคโนโลยีที่สามารถจะนำมาช่วยใช้ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจได้ ทุกวันนี้ใครจะไปเชื่อว่าตู้เย็นคุยกับโทรทัศน์ได้ ครับ นะครับทุกวันนี้เราใส่เครื่องมือที่เขาสามารถจะติดตามพฤติกรรมของเราเอง รู้พฤติกรรมของเราเองมากกว่าตัวเราเองด้วยซ้ำไป ครับ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้การประกันภัยนั้นสามารถจะประยุกต์ใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการที่จะ pricing ในการที่จะออกแบบกรมธรรม์ประกันภัยให้เหมาะสมกับแต่ละปัจเจกบุคคล ครับ เหมาะสมสำหรับแต่ละครอบครัวนะครับการประกันภัยในปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็น stand alone policy อีกต่อไปแล้วนะครับการประกันภัยในอนาคตอันใกล้และทุกวันนี้เนี่ยจะถูกฝังเอาไว้ในทุกๆบริการทุกๆ product ที่เราไปซื้อหา ครับ นะครับและจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเรา การประกันภัยในทุกวันนี้นะครับสามารถจะเข้าถึงได้ง่ายนะครับเพียงแต่เรามีเทคโนโลยีที่อยู่บนฝ่ามือเรา ครับ เราก็สามารถจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ด้านการประกันภัยได้อย่างครอบคลุม เราสามารถที่จะทำเคลมได้ด้วยตัวเราเอง do it yourself นะครับหรือ DIY เคลมนะครับเราสามารถที่จะได้รับการจ่ายค่าสินไหมทดแทนได้อย่างรวดเร็ว หรือแม้กระทั่งว่าแปลงค่าสินไหมทดแทนนั้นไปจ่ายเซอร์วิสต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรียกว่าอีโคซิสเต็มของระบบประกันภัย ครับ อย่างสิ้นเชิงด้วยระบบ AI นะครับแล้วผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า AI ที่เข้ามานั้นไม่ได้ทำให้มนุษย์กับมนุษย์ หรือเรากับลูกค้าห่างจากกันนะครับจริงๆแล้ว AI มันมาทำให้ธุรกิจกับลูกค้าของธุรกิจนั้นมีความใกล้ชิดกัน ครับ มากยิ่งขึ้น การที่เราใช้ AI ในการที่จะจัดการสินไหมทดแทนได้อย่างรวดเร็วนั้น นั่นเป็นการที่เรายืนยันว่าเราเคารพในศักดิ์ศรีของ ครับ ผู้ประกันภัย หรือผู้ที่มาใช้สิทธิในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน การที่เราสามารถจะมีระบบแจ้งเตือนต่างๆ ไปยังผู้บริโภคของเรา เป็นการยืนยันว่าเราแคร์เราใส่ใจนะครับเราดูแลเขา การประกันภัยในอนาคตนั้นจะไม่ใช่เป็นการที่รอให้เกิดความสูญเสียหรือความเสียหาย แล้วไปจ่ายเงินนะครับทดแทนความสูญเสียหรือความเสียหายทางเศรษฐกิจ ครับ เขาอย่างเดียว แต่เป็นในเรื่องของการ preventive เป็นในเรื่องของการ warning เป็นในเรื่องของการที่บริหารจัดการความเสี่ยง ครั ให้ บ กับลูกค้าของเรานะครับซึ่งผมเน้นอีกทีหนึ่งในการบริหารจัดการความเสี่ยงให้ลูกค้าของเรานั้น ไม่ใช่สามารถจะจัดการได้เฉพาะในระดับองค์กรขนาดใหญ่ แต่หมายรวมไปถึงในเรื่องของปัจเจกบุคคล ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับคือ power ของ AI ที่จะมาเปลี่ยนโลกเปลี่ยนธุรกิจประกันภัยและประกันชีวิตนะครับแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งนะครับอนาคตอยู่ตรงหน้าพวกเราทุกคนครับ อยู่ที่นี่แล้วนะครับจากภาคธุรกิจนะครับขอปิดท้ายนะกลับไปที่ทางคปภนะขอถามคุณมายุรินทร์นะครับว่าทางคปภเองมีแนวทางในการกำกับดูแลนะโดยเฉพาะเมื่อมีเทคโนโลยีเข้ามาแบบนี้แล้วเนี่ยมีแนวทางอย่างไรนะครับโดยเฉพาะเรื่องการส่งเสริมนวัตกรรมประกันภัย แล้วก็อยากจะฝากด้วยว่ามีแนวปฏิบัติใดที่ทางภาคธุรกิจต้องคอนเซิร์นต้องพิจารณาในอนาคตครับเชิญเลยครับ ค่ะก็จากที่ฟังสองท่านนะคะทั้งประกันชีวิตแล้วก็ประกันวินาศภัยก็จะเห็นว่าเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็ AI ประโยชน์มหาศาลนะคะเพียงแต่ในมุมของประโยชน์แน่นอนว่ามันตามมาด้วยสิ่งที่เราต้องกลับมาคอนเซิร์นนะคะแล้วก็ดูว่าไอ้ตัวเทคโนโลยีเนี่ยนอกจากประโยชน์แล้วเนี่ยผลลัพธ์ในที่เป็นผลกระทบหรือเป็นทางลบก็เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะในมุมของการประกันภัยที่เป็นเรื่องซับซ้อนนะคะโอเคในเรื่องของ AI หรือต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยได้ดีเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การขายไปจนถึงการกระบวนการดำเนินงานของธุรกิจ แล้วก็ไปจนถึงการให้บริการลูกค้านะคะแต่สิ่งที่มันกระทบแล้วก็เข้ามาที่เราจะเริ่มเห็นบ่อยๆเรื่อยๆนะคะก็คือการใช้ AI ในทางที่ช่อฉนหลอกลวงไม่ว่าจะเป็นในอุตสาหกรรมประกันภัยเอง หรือนอกอุตสาหกรรมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากการที่ทางภาคธุรกิจเนี่ยปรับตัวกับให้ก้าวทันกับเรื่องนี้แล้วนะคะเพราะที่จริงแล้วเนี่ยจากที่เราสำรวจความพร้อมของทางฝั่งธุรกิจเองเนี่ยในเรื่องของด้านดิจิทัลเนี่ยจริงมีความพร้อมค่อนข้างมากนะคะเกือบ
70-80%ที่เราเชื่อมั่นว่ามีความพร้อมแต่สุดท้ายเนี่ยตัวเทคโนโลยีเนี่ยสิ่งที่มันเป็นจุดสำคัญก็คือความเร็ว ครับ นะคะวันนี้เราบอกว่ามันมีประมาณนี้และเร็วมากเลยแต่ภายในอีกไม่กี่วันหรือไม่กี่เดือนข้างหน้ามันอาจจะเร็วกว่านี้อีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือความพร้อมของธุรกิจในการปรับตัวนะคะอย่างที่เมื่อกี้บอกอะค่ะว่ามันไม่ใช่แค่บุคลากรของเราก็คือในอุตสาหกรรมประกันภัยหรือเครือข่ายเท่านั้นที่ต้องปรับตัวประชาชนก็ต้องปรับตัวแล้วก็รู้เท่าทันเพราะฉะนั้นในมุมของ regulator เองนะคะสิ่งที่ตรงนี้ที่เราจะต้องคอนเซิร์นก็คือในเรื่องของการจะทำให้มันมีมาตรฐานมีการกำกับดูแลในฝั่งของการใช้เรื่องพวกนี้อย่างไรนะคะตั้งในฝั่งของธุรกิจเราก่อนเพื่อความเชื่อมั่นในการใช้แล้วก็การนำไปใช้ประโยชน์มันก็จะได้เต็มที่นะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นในเรื่องของ data governance ในเรื่องของ AI guideline ต่างๆนะคะปีหน้าจะต้องมีในเรื่องของมาตรฐานขั้นต่ำหรือตัวที่เราจะต้องมาประเมิน CRAP ในฝั่งของอุตสาหกรรมตรงนี้ก็ต้องเข้มข้นนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าทางฝั่งอุตสาหกรรมประกันภัยนะคะสิ่งที่ออกมานวัตกรรมใหม่ๆที่ออกมาด้วยเทคโนโลยีหรือดิจิทัลต่างๆเนี่ยนะคะทุกคนมั่นใจได้ว่ามันพร้อมนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่ายังไงซะนะคะในเรื่องของดิจิทัลและเทคโนโลยีดิฉันเชื่อมั่นว่าไม่ได้มาแทนที่คนได้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะในฝั่งของตัวประกันภัยเองนะคะตัวบุคลากรประกันภัยตัวแทนประกันวินาศภัยต่างๆนะคะมีความสำคัญนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ประกันภัยค่อนข้างซับซ้อนและยิ่งอีกหน่อยที่เมื่อกี้ทางฝั่งวินาศภัยทางฝั่งชีวิตเองก็บอกว่าก็ต้องพัฒนาให้เข้ากับตัวปัจเจกบุคคลด้วยไม่ใช่แค่เฉพาะใช้วันไซฟิตออได้ตัวเดียวไม่ได้ละใช้ไม่ได้ละนะคะเพราะฉะนั้นอีกตัวที่สำคัญมากๆอย่างที่เมื่อกี้บอกคือตัว Data Governance และการใช้ Data ในอุตสาหกรรมประกันภัยมันจะเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงมากนะคะในเรื่องของการทำงานในฝั่งนี้นะคะไม่ว่าจะไปคำนวณให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือคนในกลุ่มต่างๆนะคะอันนี้สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นนี่ในเรื่องของ Data จึงจะเป็นเรื่องสำคัญยิ่งยวดมากๆในเรื่องของ AI เพราะถ้าตัว Data ของเราไม่เข้มแข็งนะคะบริษัทไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนใช้ Data ของตัวเองไม่ได้ค่ะใช้แค่ Data เฉพาะของตัวเองไม่ได้เพราะนั้นสิ่งที่ Regulator ตอนนี้กำลังจะต้องดำเนินการอย่างที่เมื่อกี้บอกเราจะต้องเป็นผู้ช่วยในการออกแบบหรือเป็นแม่ใหญ่ของสถาปนิกหลักของตัวธุรกิจประกันภัยที่เราจะออกแบบยังไงในเรื่องของเขาเรียก Ecosystem ของระบบประกันภัยเนี่ยที่ให้ตอบโจทย์กับตรงนี้แล้วก็ต้องมีสุดที่มีความยืดหยุ่นมากพอที่จะสามารถปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ต่างๆได้เหมาะสมแล้วก็รวดเร็วนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นสิ่งที่ให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกับทางฝั่งธุรกิจก็คือในเรื่องของบุคลากรคนของคปภ.คนของฝั่งธุรกิจแล้วยังเป็นประชาชนทั่วไปภาครัฐเอกชนต่างๆที่จะต้องเข้ามาสู่ธุรกิจประกันภัยตรงนี้เราจะทำอย่างไรให้เกิดการ learning นะคะแล้วเขารู้และเข้าใจในเรื่องประกันภัยมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นนโยบายหลักตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราคุยกับทางฝั่งอุตสาหกรรมก็คือว่าเรื่องของการวิจัยพัฒนาเรื่องของการส่งเสริมการพัฒนาคนนะคะมันจึงเกิดในเรื่องของการยกระดับตัวสถาบันวิทยาการประกันภัยระดับสูงของเรานะคะที่จะต้องมีบทบาทมากขึ้นในฝั่งของวิจัยพัฒนาไม่พอวิจัยเสร็จแล้วต้องเอาออกไปให้ใช้ได้ต้องเป็นศูนย์กลางของทางฝั่งธุรกิจที่อาจจะมีความพร้อมไม่เท่ากันนะคะให้เป็นแหล่ง learning ตรงนี้ได้นะคะถึงมีเรื่องของว่าเราจะมีตัว CIT ที่เราบอกว่าเมื่อก่อน InsurTech แต่ตอนนี้พาร์ทเนอร์ของเราไม่ใช่แค่ InsurTech ค่ะอีกหน่อยมันอาจจะเยอะแยะไปหมด FinTech InsurTech HealthTech MarTech นะคะซึ่งตอนนี้เข้ามาแล้วและเร็วด้วยแล้วก็เราธุรกิจอะค่ะลงทุนเองคนเดียวอะเพราะว่ามันอาจจะไม่ทันหรอกเราต้องเชื่อมเครือข่ายเหล่านี้เข้าด้วยกันเพราะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของงานในวันนี้ซึ่งจัดเป็นปีที่2ที่เราพยายามยกระดับตรงนี้ให้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้สามารถมาจอยกันได้ในฝั่งของอุตสาหกรรมประกันภัยเองในฝั่งของสตาร์ทอัพอินชัวเทคฟินเทคต่างๆซึ่งวันนี้เนี่ยมีบูธอยู่ข้างหน้านะคะถึงมากกว่าปีที่แล้วผมเห็นเยอะเลยเยอะมากนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้จะมีเดโมโชว์เคสต่างๆเพื่อให้ learning ด้วยกันค่ะคือฝั่งอุตสาหกรรมเรามีแล้วเรามีความพร้อมเราได้ใช้ไปแล้วคืออย่างน้อยเนี่ย1 value chain ของการดำเนินการในธุรกิจประกันภัยเนี่ยใช้ดิจิตอลแล้วนะคะแต่อีกหน่อยมันไม่ใช่แค่1 value chain มันไปทั้งหมดแล้วเราก็ต้องตามให้ทันเพราะฉะนั้นนี่เรื่องที่คปภ.จะต้องดูก็คือเราจะประสานและทำให้ตรงนี้มันเกิดได้อย่างไรนะคะแล้วก็ร่วมกันยังไงเพราะนั้นเลยต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันแล้วคุยกันเยอะนะคะแล้วเราไม่ใช่ผู้คุมกฎผู้กำกับดูแลกับนวัตกรรมต้องไปด้วยกันได้
ครับ นะคะต้องมีที่พื้นที่ให้ทุกคนได้มาทดสอบทดลองแล้วก็เอาไปใช้จริงค่ะอัน ครับ นี้ก็ ข จะ อบพ เป็น ระ เรื่ คุ อง ณมากนะครับสำหรับสรุปสั้นๆนะสำหรับเวทีนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลายอย่างเลยที่ผมเชื่อว่าวิทยากรทั้ง 3 ท่านเนี่ยอยากจะแบ่งปัน แล้วก็เราก็อยากฟังนะแต่ว่าเนื่องจากเราเองมีอีกหลายเซสชันนะครับสำหรับเวทีนี้อย่างที่ทางดร.สมพรบอกไปว่าไม่ใช่เป็น the way forward หรอกแต่ว่ามันคือ now คือเดี๋ยวนี้แล้วนะครับแล้วก็ทั้ง 2 ท่านนะฮะก็ได้บอกไปแล้วทั้งคุณนุสราแล้วก็ทางคุณมายุรินทร์นะคนสำคัญมากๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะมี AI คนไม่ได้ไปไหน แต่ว่าการทำงานอย่างมีบูรณาการ ซึ่งกันและกันในทุกภาคส่วนนะโดยเฉพาะมีคปภ.ที่เป็นเหมือนสถาปนิกในการออกแบบสถาปัตยกรรม แล้วก็ทำให้ ecosystem นี้มีความยั่งยืนนั้นเป็นสิ่งที่ทำไมจึงมีงานวันนี้ที่ให้ทุกท่านเนี่ยได้มาร่วมนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะวิทยากรทั้ง 3 ท่านมากขอเสียงปรบมือให้กับคุณมายุรินทร์นะครับคุณนุสราและดร.สมพรครับ Audio Jungle.